แม่รักลูกนะแม่เข้าใจของความเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันแต่ลูกต้องหนักแน่นสิลูกลูกก็รู้ว่าตัวเองทำผิดพอโดนต่อว่ามากเข้าก็เลยหาเรื่องเถียงใช่ไหมเรามันก็เป็นซะอย่างนี้ทุกทีจำตอนที่แกโดนตีเพราะไปเล่นไฟได้ไหมทำเอาไฟเกือบไหม้บ้านนะแต่ก็เถียงว่าไม่ได้ทำก็ต้องไปทดลองทางวิทยาศาสตร์สุดท้ายพ่อเขาไม่เกียจใช้เหตุผลเขาก็เลยใช้ไม่เรียวแทนบางเรื่องนะคนเรามันจะตัดสินด้วยเหตุผลมันไม่ได้หรอกมันต้องตัดสินด้วยความรู้สึกแกจำได้ไหมพ่อน่ะเขารีบไปดูมือแกตอนที่แกโดนไฟลวกน่ะก่อนที่เขาจะไปดับไฟที่เสือซะอีกพ่อน่ะเขาเป็นห่วงแกมากนะยายพาเมียแกก็เหมือนกันเขาก็เป็นห่วงแกนะแต่ป่าก็ถามว่าไปไหนมาทำไมถึงกลับมาจนป่านนี้แต่ใจน่ะเขาเป็นห่วงนะห่วงว่าแกจะเมาไม่ได้สติไปโดนรถชนไปเป็นอันตรายอยู่ที่ไหนความห่วงของเมียมักจะดวนผัวมองว่าหึงหวงอยู่เสมอคนเราเนี่ยมันทิฏฐิกันได้แต่อย่ามาทำลายความเป็นครอบครัวของเราเลยนะที่เน็บหนาวเราจะ
ไปไหนมารู้ไหมว่าวันนี้วันเกิดลูกคือผมนัดทานข้าวท่านทูตแคนาดาเลขาท่านทูตโทรมาเลื่อนนัดเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวนี้หัดโกหกซะแล้วใช่ไหมไปไหนมาบอกมานะไว้คุยหลังไม่ได้เรื่องที่ไปทำเนี่ยมันลับมากจนถึงขนาดบอกใครไม่ได้อย่างนั้นหรอนี่คุณชักไปกันใหญ่นะก็ใครเริ่มก่อนล่ะฉันถามว่าไปไหนมาบอกมาเดี๋ยวนี้นะแกพาลูกไปครอบครัวเราไม่มีอะไรต้องปิดบังกันพ่อแม่ทะเลาะกันลูกก็ต้องรู้ด้วยคุณมีเหตุผลอะไรไหมทำไมฉันจะต้องมีเหตุผลที่คุณจะไปกอดอีดังเมียน้อยนั่นในวันเกิดลูกอย่างเงี้ยคุณก็ยังทำได้เลยคุณมีเหตุผลมากนะหรือไงคะระวังคำพูดหน่อยฉันพูดความจริงทำไมจะต้องระวังปากจอยมันได้รู้ป่ะดูพ่อของลูกไว้นะเดี๋ยวนี้เถียงแม่นะอีดอยก็คงจะลงไม้ลงมือละสิไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปหาคุณยายกันนะไปบอกคุณยายให้หมดเลยว่าพ่อทำอะไรบ้างฉันอยากรู้นะว่านักการทูตหนุ่มที่ครอบครัวแตกแยกจะมีใครหน้าไหนกล้าไปรับตำแหน่งไหมทำไมทำไมล้มมาอย่างนี้ล่ะโอ้โหดูว่าคนต้องฝาอะไรอะฮะปล่อยให้ล้มแบบนี้ได้ไงดูสิล้อไม่หยุดเลยแบบนี้แย่สิหัวล้างข้างแตกไปจะว่ายังไงฮะคืนนี่ทำลูกใช่ไหมเดี๋ยวจะจัดการให้ดูดีๆนะจ๊ะนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เห็นไหมเห็นไหมนี่แน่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 ลูกคุณเด็กมันล้มเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาเล่นใหม่เองอ่ะโอ้ลูกผิดนี้ได้ไงคุณนี่เป็นพ่อภาษาอะไรอ่ะไม่ห่วงใยลูกบ้างหรอไงฮะนี่ลูกน้ำไม่ต้องไปสนใจนะแจ้งลูกได้เล่นกันเล่นกันใครกันแน่ไม่รักลูกเข้ามาแล้วลูกเป็นลายแก้วอะไรขยุงขยะอะไรอ่ะวันนี้ลูกล้มนะพี่